มาครับรีแคปแฮมว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้จริงๆอ่ะคือมันมีแฮมรู้สึกว่ามันเนี่ยจะไม่ใช่คือถ้าสมมุติว่าอองชองเตเป็นอักจริงอ่ะแฮมว่าเรื่องเนี้ยมันจะเดาง่ายตั้งแต่ต้นไงคือรู้สึกว่าถ้าผมบอกว่าอ๋ออองชองใครคืออองชองเตแล้วรู้อยู่แล้วพระเอกคือคนนี้แล้วมันกำลังตามหาคนนึงที่เขียนหนังสือมันก็คือรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าคืออักถ้ามาถูกไหมรู้สึกว่าเรื่องมันเลยไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นว่าเป็นอองชองเตคืออักตอนนี้ฉันมี2 ออปชันคือออปชันแรกพี่รู้สึกว่าคืออ่านเนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนแต่พี่ว่าเขาอาจจะไปเล่าถึงความรู้สึกหรือเปล่าว่าใครจะยอมรับยังไงแล้วระหว่างทางมันเกิดความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมตินะ4 คนเนี้ยถ้ามีคนใดคนหนึ่งเคลมว่าเขาเป็นแล้วเขาเป็นจริงๆเขาก็อาจจะแบบก็นี่ลายมือเหมือนกันเนี่ยพี่เองเป็นคนเดียวกันมันก็พิสูจน์ตัวเองง่ายๆถูกปะทำไมจะต้องให้กับดิวมาช่วยหาว่าสุดท้ายเป็นใครถูกไหมมันก็ต้องยืนยันมาเลยว่าเป็นพี่นี่แหละแต่เขาไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวจริงส่วนตัวจริงเนี่ยพี่รู้สึกว่ายังไงก็เป็นเพราะว่าเขาก็คิดว่าเพื่อนกำลังเหงาเพื่อนกำลังมีปัญหาแค่เขียนให้กำลังใจแต่ไม่คิดว่าสุดท้ายกูเป็นเพื่อนมึงตั้งแต่เด็กมึงไม่เห็นค่าแต่มึงกลับไปมองหาคนที่ไม่มีตัวตนในหนังสือมันก็เลยเหมือนน้อยใจก็เลยจะพิสูจน์ให้ดูแล้วมันไม่มีตัวตนจริงๆไงก็ใช่ไงแต่ในมุมมองกับกันคือก็มึงก็ไม่บอกเองว่าตัวมึงเป็นไงใช่พี่ว่าเขาไม่ยอมรับไงแล้วสุดท้ายก็จะไปช่วยเขาสนับสนุนในการหาคนอื่นอีกอาจจะเพราะหาคนอื่นเพื่อจะพรูฟไงว่าไม่มีใครยอมรับมาหรอกว่าเป็นเอาคนนี้ขึ้นมาใช่แล้วก็มีอีกคนนึงที่พี่รู้สึกตอนนี้พี่รู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวละครลับก็คือเพื่อนของพี่อะไรนะพี่นาทีอ่านเนาะเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนแบบตอนที่ไปแกรับใบปลิวเห็นปะเขาก็ยืนอยู่แล้วก็หันมามองนาทีถูกปะแล้วตอนที่จังหวะไปแจกอะไรนะแจกใบปลิวเข้าชมรมก็เหมือนเขาก็เหมือนว่าทำไมต้องมีตัวละครตัวนี้ก็ไม่แน่อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่สร้างสตอรี่ขึ้นมาหรือตัวนี้คือนาทีที่ส่งมาเพราะนาทีมาเจอตั้งแต่วันแรกแล้วอาจจะเป็นผู้ช่วยทำอะไรสักอย่างนึงเราก็ไม่รู้ว่าเป็นไงคือว่าคอนเซ็ปต์แต่ทำแบบเรามองนึงว่าถ้านิยายมันง่ายขนาดเป็นอากาศมันคงจะแบบเหมือนคนดูมันรู้ไปแล้วว่าคือเป็นแกฉันอยากมาเปิดมาดูแล้วอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันก็เลยแบบไม่น่าจะมีให้ลุ้นให้ติดตามเงี้ยเพราะว่าคือความติดตามอาจจะเกิดจาก4 ตัวละครก็ได้มั้งเหมือนที่พี่บอกว่า4 ตัวละครบางคนจะมีอเจนดาที่มันต่างกันแล้วมันก็คงจะมาหาอะไรบางอย่างกับตัวผลประโยชน์จากตัวทิวเนาะทีนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงทีเนี้ยผู้เขียนเลยคุณพินต้าเขาไปเขียนใน Twitter เขาบอกว่าถ้าเขาบอกเลยนะว่าแรงบันดาลใจของเรื่องเนี้ยนิยายมาจากเรื่องอะไรคุณจะรู้ทันทีว่าใครคืออองชองเตแฮมก็คิดว่ากลับมามันพยายามจะเอาเจ้าชายน้อยกลับมาใช่ไหมเพราะเขาคิดว่าถ้าเป็นเจ้าชายน้อยที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาไอ้4 คนนั้นก็จะเป็นเหมือนดาวแต่ละดาวที่เจ้าชายน้อยเดินทางไปถูกปะแล้วดาวดวงสุดท้ายที่ก่อนจะกลับก็คือดาวที่เจอกับจิ้งจอกเพราะฉะนั้นพอเจอกับจิ้งจอกปุ๊บก็จิ้งจอกก็คือตัวอักใช่ไหมตอนนี้กำลังคิดว่าอักคือในเรื่องมันเขียนอักแล้วคอควายกะลันมันก็ไม่ใช่อักคีไงถ้าอักคีมันต้องเป็นอักคีไปเลยมันจะไม่มีอักแบบคอควายกะลันใช่ไหมแต่เหมือนกับว่าอาจจะเป็นอัคคีก็ได้เพราะมีคนแบบมาคอมเมนต์บอกว่าในนิยายเขาเป็นอัคคีก็คิดว่าจะเป็นไฟเหมือนกันก็ได้ทีนี้ก็เลยถ้าบอกเป็นจิ้งจอกจริงแล้วเขาเป็นตัวสุดท้ายจริงเขาก็จะเจอคนนี้แต่ก่อนอื่นเจ้าชายน้อยจะกลับไปหาดอกกุหลาบของตัวเองปัญหาคือเขารู้สึกว่าถ้าเรื่องมันเป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้จริงเธอก็ยังคิดอยู่นะว่าคนที่จะเป็นเจ้าชายน้อยหรือคนที่สับสนกับตัวเองหรือคนที่มานั่งเขียนคุยกับตัวเองเหมือนเจ้าชายน้อยคุยกับดอกกุหลาบแฮมเลยคิดว่าจะใช่ดอกกุหลาบไม่มีอยู่จริงหรอดอกกุหลาบมีอยู่จริงแต่แฮมก็รู้สึกว่าถ้าเรื่องมันได้มาจากเรื่องนั้นมันจะคิดว่าถ้าพระเอกมันกลายเป็นจิ้งจอกไปแล้วดอกกุหลาบจะไม่อยู่จริงไงมันเลยเหมือนกับการหาหรือดอกกุหลาบกับจิ้งจอกเป็นสิ่งเดียวกันก็ได้คือแฮมไม่แน่ใจว่ามันคือจะเล่นแรงบันดาลใจแบบไหนแต่กำลังคิดว่ามันคือการคุยกับตัวเองหรือเปล่ามันคือการตัดสินใจตัวเองก็เลยคิดว่ามันก็มีสิทธิ์ที่อองชองเตจริงๆก็คือตัวทิวเองเพราะว่าด้วยหน้าของน้องของบุ๊กถ้าดู EP เนี่ยมันจะมีความเหมือนที่พี่แอนบอกว่าเนี่ยฟอสจะทำหน้าเหมือนกับแบบเขาทำได้ดูแบบที่เขาลังเลเขาดูแบบเหมือนกับจะเป็นตัวละครเหมือนจะเป็นคนเขียนเองใช่ไหมแต่เมื่อกี้ลองดูตอนที่ทิวเจอ4 คนหรือตอนที่ทิวเขาพยายามจะบอกว่าตอนที่ทิวเขามองหนังสือในกระเป๋าแล้วเขาเหมือนกับแบบแล้วเปิดอ่านแล้วอ่านเขาแทนความรู้สึกของนะว่าสายตาที่น้องเล่นมันเหมือนกับเขารู้สึกเหมือนกับแบบเหมือนกับกูเขียนไปแล้วกูรู้ว่าคนนี้คือใครคือเหมือนกูก็แบบเหมือนพยายามจะแบบแล้วก็พูดเรื่องนี้ต่อกับอักเพื่อพยายามจะพุชอักให้บอกว่ามึงรู้ไหมเป็นใครมึงสนใจกูหน่อยสิคนนี้เป็นใครมันเหมือนเขาพยายามจะสร้างเรื่องเองหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แล้วเมื่อกี้ที่สังเกตคือนอนหนูตัวอักษรนอนหนูสระอาอยักษ์มันมีความคล้ายๆกับแถบข้างบนอยู่ใช่ก็เลยคิดว่า
อาจจะเป็นเขาเองหรือเปล่านี่ก็คิดไปทฤษฎีนึงก็คิดไปอย่างนี้แล้วกันพี่แอบเอาน้องอาจเดี๋ยวฉันเอาน้องทิวไปก่อนอะไรเงี้ยคือพี่มองว่าถ้าเขาจะเขียนให้ตัวเขาเองอ่ะมันก็ได้นะเพราะว่าแต่มันจะน่าสงสารนี่นะเหมือนเด็กแบบขาดความรักความอบอุ่นอ่ะถ้าทิวเขียนนะพี่ก็มองได้ว่าถ้าสมมติปมมันคือฉันน่ะเป็นลูกคนเดียวแต่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ยุ่งทำงานส่งไปอยู่กับยายส่งไปอยู่กับย่าจะเขียนคนเดียวมาตลอดอยู่ก็ได้ใช่แล้วอาจจะเป็นตัวคนเดียวอาจจะแบบเล่นคนเดียวอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีเพื่อนก็เลยการมโนขึ้นมาอีกคนนึงเป็นเรื่องปกติใช่ทางก็รู้สึกว่าตอนที่เขาอยู่ฝรั่งเศสอ่ะเขาอาจจะต้องการคุยกับอยู่ตลอดเวลาก็ได้แต่เขาคุยกับไม่ได้อ่ะสิ่งที่เขาทำได้คืออาจจะเหมือนกับแบบเขาเป็นตัวแทนของตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าเขาคุยกันเองอ่ะโดยการมโนขึ้นมาเขียนเองปลอบเองอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนแบบนั้นก็เป็นไปได้เพราะเขาถึงเดินสายวรรณกรรมคือสายนี้ไม่มีความเพ้อฝันอยู่แล้วอะอินโทรเวิร์ตอยู่กับตัวเองมีการแบบคิดนู่นคิดนี่ทำให้คิดว่ามันเป็นสายเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะมีความฟุ้งอยู่อย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเมื่อกี้ถึงแกล้งแซวมาหรือเป็นพ่อเขาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆมันก็มีพอยต์ตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนพ่ออักอะแบบเต็มที่แล้วไงจะตามหาให้แต่สุดท้ายทิวก็เหมือนแบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันจะโกโซบิกมันจะโกโซบิกไปหรือเปล่าแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแล้วการแสดงนั่นแหละทำให้สงสัยตอนที่เหมือนกับว่าเอาไปปิวไปแจกแล้วทิวแบบเฮ้ยกูว่ามันเกินเลยว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัวมันจริงแต่ว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ามันเกินเลยเกินไปไม่ได้อยากให้มันเป็นใหญ่ขนาดนี้ใช่เราอยากรู้ว่า2 คนนั่นแหละคือพอยที่คิดไว้อ่ะเป็นไปตามนี้ก่อนละกันเราพูดถึงตอนนี้ก็การแสดงรู้สึกว่าแค่ว่า2 คนดูธรรมชาตินะแค่ว่าน้องทำการบ้านกันมาดีรู้สึกว่าดูแล้วก็แบบไม่ได้ค่อยติดอะไรเลยเขาดูลื่นแบบเราดูกันเล่นเด็ก2 คนที่เล่นด้วยกันมันไม่ค่อยเพราะบทมันเหมือนกับ2 คนนี้กำลังแบกอยู่เพราะมันยังไม่ได้เข้าเรื่องจริงแล้วว่าตอนที่เรื่องราวใช่มันก็เหมือน2 คนนี้พยายามจะดึงเข้าไปในเรื่องของที่มันจะต่อไปตอนนี้ก็คือถามว่าพี่อ่ะนักแสดงใหม่ตอนแรกๆพี่ก็เป็นห่วงนะว่าเขาจะดึงความสนใจเราให้เราได้ดูแบบแล้วอยู่กับหนังอยู่กับซีรีส์ไปตลอดหรือเปล่าแต่โดยรวมแล้วมันก็เพลินดีนะมันไม่ใช่แค่ภาพสวยอ่ะแต่คือภาพมันก็ดึงโมเมนต์เยอะเหมือนกันนะว่างานภาพก็ดึงโมเมนต์เยอะความฟุ้งๆอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าพอน้องใส่ตาน้องมันดีมันธรรมชาติมากมันก็ยิ่งทำให้เราเหมือนกับแบบเฮ้ยอินกับความรู้สึกของ2 ตัวไปด้วยอะไรเงี้ยอยู่อ่ะใช่แล้วเรื่องเหมือนกับว่าเหมือนเราเดาเหมือนคนดูมันรู้อยู่แล้วว่าเนี่ย2 คนเนี่ยมันน่าจะแอบชอบกันต้องชอบทิวต้องชอบตอนที่มองตาอะไรเงี้ยแต่หากว่าเรื่องมันดูไม่เฟื่อตรงที่ว่ามันทำให้เหมือนกับแบบมันก็เป็นคนที่เหมือนไม่กล้าพูดอะไรแล้วมันก็มีโมเมนต์อื่นๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราไปสนใจโดยที่เราไม่มานั่งโฟกัสแต่ว่าทำไมมึงไม่บอกชอบกันสักทีอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่ามันก็มีอะไรให้เล่นเยอะอะไรเงี้ยตรงนี้ก็น่าสนใจดีอีกอย่างหนึ่งก็ต้องชมคือรู้สึกว่าโลเคชั่นในการถ่ายทำหมายถึงว่าเขาหามุมกล้องมุมดีครับรู้สึกว่าแต่ละอันแบบมุมสวยไม่เคยเห็นแบบสวยขนาดนี้แล้วมันก็มีไดนามิกเยอะนะตอนที่นั่งรถอ่ะแล้วมันก็มีโอเพนแบบแค่เปิดประทุนใช่ป่ะแล้วก็ขับรถแล้วมันก็มีแบบเหมือนต้นปาล์มหรือต้นอะไรสักอย่างป่ะอะไรเงี้ยพี่ว่าคือมันทำให้โลเคชั่นที่มันธรรมดามันดูพิเศษอ่ะใช่มันดูแบบมีความพิเศษขึ้นมาในทุกๆที่ตรงนี้น่าสนใจทีนี้4 ตัวละครได้ออกมาแล้ว EP นี้ดูทรงในชั่วโมงนาทีนี่ร้ายสุดเลยใช่คือเหมือนพี่ว่านะเขามีอะไรบางอย่างอยู่อะแล้วเขาก็ดูเหมือนเก๊กแอคคูเหมือนไม่เข้าไปยุ่งตั้งแต่แรกแต่พี่ว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นแบบตัวลายอะแต่เรายังไม่รู้อเจนดาแท้จริงอาจจะใครแต่ตอนแรกทำคิดว่าคนที่ชื่อภูผาจะเป็นเรื่องทุนซะอีกเหมือนกับแบบอาจจะแบบมากอดทิวเพื่อเอาทุนอะไรเงี้ยเพราะคณะตัวเองจะถูกปิดอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่กลายเป็นว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นทุนแล้วว่ะเพราะว่าจริงคณะตัวเองจะถูกปิดอาจจะเป็นเรื่องคณะก็ได้เพราะเขาได้ทุนอยู่แล้วเขาบอกเขาได้ทุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าสมมติคณะถูกปิดทุนอาจจะหายเพราะว่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือพี่ว่าจริงๆเขาทำอาจจะทำเพื่ออุดมการณ์ก็ได้นะเขาก็คงชอบวรรณกรรมเหมือนกับทิวแล้วก็อยากให้สาขานี้คณะนี้อยู่ต่อไปหรือเปล่าก็เหมือนตอนที่เขาออกจากบาร์แล้วเขาก็เมาใช่ป่ะส่งเขาลงไปแล้วก็เหมือนยืนกันอยู่บอกว่ามีคนมาแย่งหน้าที่มึงแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเขากำลังพยายามทำอะไรอยู่คนอื่นก็รู้นะไม่ใใช่ว่าตัวเขารู้คนเดียวนะคิดว่า4 คนแบบรู้ทันกันหมดนะคิดว่า4 คนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาคือเหมือนกันรู้ว่ามึงกำลังทำอะไรกูอ่านเกมออกอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าตอนนี้คือแบบยังไม่ค่อยสายฟ้ากับวายโยดูจะไม่ได้แบบสนใจอะไรมากมายมันจะเป็นอเจนดาของแค่นาทีกับภูผา2 คนอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่า2 คนนี้จะมีอเจนดาอื่นตามมาทีหลังหรือเปล่านะเพราะว่ามันมาสวมรอยแล้วไงว่าฉันคือองชองเตแสดงว่าอาจจะมีอเจนดาอื่นตามมาแล้วอะไรเงี้ยแต่เธอไม่สงสัยคนที่เป็นเพื่อนวายโยเลยเหรอฉันไม่สนใจคนที่เป็นเพื่อนวายโยเลยแล้วไปเขาต้องมีตัวละครต้นใช่ไหมฉันรู้สึกว่าต้นน่ะจะเป็นแค่เหมือนเพื่อนที่รู้ความจริงทุกอย่างฉันรู้สึกว่าวายโยมีอเจนดาแต่คนที่จะเฉลยทั้งหมดคือต้นและแปลว่าต้นอาจจะเป็นตัวละครที่อักกับคิวไปรู้จักต้นมาไม่ได้รู้จักวายโยทำไมไม่เป็นอย่างนี้นะรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าแปลว่าตัวละครทั้งอ่านแล้วก็ทั้งเจมีบทแต่บทมันจะมาเหมือนกับแบบอ่านน่าจะเป็นลูกอาจจะเป็นคนวางแผนหรือช่วย
ซัพพอร์ตนาทีทุกอย่างอะไรเงี้ยส่วนต้นอาจจะเป็นคนที่รู้ความจริงและเป็นเพื่อนฝั่งอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะรู้ความจริงว่าวายโยทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันควรจะมีบทให้แต่ละคนนั่นแหละยังไงแต่ว่าก็ต้องเราดูกันต่อไปโอเคก็ EP นี้ก็ประมาณนี้ก็ถึงเป็นการเปิดตัว4ตัวละครก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าเธอเลือกถ้าเธอเป็นทิวเธอจะเลือกใครเลือกฟอสเพราะว่าให้เห็นนมแล้วอะไรที่มันเห็นเร็วมันอาจจะไม่ตื่นตาตื่นใจก็ได้นะอาจจะไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะเลือกอ่านคุณผิดถ้าเลือก4คนเนาะเลือกสายฟ้าแหละมั้งเพราะอะไรนักดนตรีแบบว่ามีเสียงดนตรีอย่างเงี้ยแล้วดูคือถ้าเอาบทตามธรรมชาตินะถ้ามองว่าวายโยก็ดูแบบก็ไม่ได้ชอบกูนะก็ดูนิ่งๆแบบดูแล้วดูกวนแบบกวนๆดูเหมือนไส้กูนะนาทีก็ดูน่ากลัวเกินไปมีเหมือนจ้องใส่ตาแล้วก็แอคคูลไม่ยอมเข้ามาผู้ผ่าก็ดูเข้าหาหนักสายฟ้าเนี่ยดูนิ่งๆแล้วมีแบบว่าแบบมันมีโมเมนต์ดีๆเช่นแบบว่าขอบคุณนะครับที่ทำให้แบบตอนแล้วเขาก็ไปยืนคุยกันหน้าห้องน้ำนะใช่แล้วก็แบบขอบคุณนะครับที่แบบว่าไม่ขับรถผ่านตอนทางม้าลายอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีโมเมนต์ดีๆน่าจะเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดแล้วก็มีช่วงที่แบบไปยืนดูเขาเล่นดนตรีก็แบบก็น่าจะแบบประทับใจสุดแล้วแต่คนอื่น3 คนยังไม่มีโมเมนต์แบบยังไม่เห็นยืนดูอะไรประทับใจเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนนี้ให้เราสุเป็นทิวชอบคงจะชอบสายฟ้าเป็นพี่ๆคนคอนเซ็ปต์เดิมที่เป็นโสดดีกว่าดูยังไม่ค่อยชอบใครแต่งงเนาะไม่เขาไม่สายฟ้าชื่อพระเอกเนาะแล้วเอาอาคีเป็นชื่อสายฟ้าเนาะไม่รู้ไม่มีผลอะไรไม่แน่ใจว่าในนิยายมันทำไมต้องเป็นอาคีก็ไม่แน่ใจนะพี่ล่ะพี่คงเลือกตัวเองพี่รู้สึกว่าไม่หรอกพี่รู้สึกว่าอะไรล่ะคือเรารู้สึกว่าเขาอะไม่ได้จริงใจเขามาคือยังไม่รู้ตอนนี้หรอกในฐานะทิวเราคนดูเรารู้กันแต่ถ้าเป็นทิวเธอรู้หรอฉันก็ไม่รู้ไงเพราะว่าจริงๆพี่รู้สึกว่าแค่ต้องการพวกพี่ๆเหล่านี้เข้ามาช่วยงานถูกป่ะเพื่อให้เมเจอร์เนี้ยมันยังอยู่แต่สุดท้ายแล้วพอถ้าเกิดสมมติเขาจะมาบอกว่าเคลมทุกคนมาเป็นองชองเตฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตกลงพี่หรือไม่ดีเป็นคนดีหรือเปล่าถ้าสมมติตัวเขารู้ตัวว่าใครคือองชองเตนะเขาก็รู้แล้วคงไม่ได้คงไม่ได้ไงอย่างนึงคือเรื่องของคณะที่พี่พูดว่าคณะวรรณกรรมเพราะว่าการทำคณะการที่จะดึงดูดคนมาเข้าคณะทำรู้สึกว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับการโอเพนนิ่งหรือนู่นนี่นั่นทำรู้สึกว่าทำแบบโอเพนเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งที่มันจะชวนจริงๆคือเรียนคณะนี้ได้อะไรอ่ะว่าเด็กสมัยนี้มันคิดได้ไงว่าฉันจะเรียนคณะนี้เพื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามันไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้อ่ะเด็กมันก็จะมีแค่เด็กที่เรียนเพื่อความฝันน่ะหรือแค่เป็นคนที่มีแพชชั่นเยอะที่มาอยากเรียนมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยสำหรับพี่นะถ้าพี่เป็นทีอ่ะพี่จะไปแก้ที่หลักสูตรคือวรรณกรรมก็ยังอยู่ได้แต่วรรณกรรมมันต้องมี applicable อะไรสักอย่างที่มันสามารถที่เอาไปทำอะไรในอนาคตได้เพราะจริงๆพี่มีเพื่อนคนหนึ่งนะเขียนนิยายแล้วนางอ่ะเขียนหน้าหนึ่งได้เป็นหลักพันนะแล้วนิยายเล่มนึงกี่หน้าแล้วนางเขียนออกมาทุกเดือนเลยนะไม่ต้องอะไรถูกอีซีรีส์วายเนี่ยก็นิยายขายลิขสิทธิ์ได้เท่าไหร่ใช่คือมันต้องไปโคมันต้องไปมันเหมือนที่แบบมันต้องไปแอพพลายกับอะไรบางอย่างให้มันเข้าไปอยู่ในนั้นได้อย่างเงี้ยเหมือนที่แอพพลายกับนิเทศเป็นส่วนหนึ่งของการเขียนบทไหมหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการละครไหมใช่คือมันต้องทำให้รู้สึกว่าการเรียนไปมันมีประโยชน์มันไม่ใช่แค่ความชอบถูกปะแต่ถ้าเกิดสมมติเรียนไปแล้วมันไม่มีอนาคตจะไปทำอาชีพอะไรต่อจะไปหารายได้เลี้ยงตัวเองยังไงมันก็แอบลำบากหรืออย่างนึงคือถ้าเป็นแทนก็ต้องเอารุ่นพี่ที่จบแล้วอ่ะแล้วคุณมีอาชีพอะไรมาถ้าสมมติชนที่จบไปแล้วมันมีอาชีพอื่นหมดเลยที่ไม่เกี่ยวกับวรรณกรรมเลยมันก็ตอบโจทย์ไม่ได้ว่าวรรณกรรมมันทำอะไรได้อะไรเงี้ยถ้าบอกว่ารุ่นพี่จบไปแล้วเฮ้ยวรรณกรรมมันสามารถจะเป็นเรื่องของการจัดเรียงข้อมูลเป็นเรื่องของการแต่งข้อมูลอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นสายนี้ไปทำอะไรต่อยอดได้เป็น copywriter เขียนคอนเทนต์ทำแคปชั่นออนไลน์ขายของอะไรก็มันก็ทำได้เยอะนะจริงๆแล้วอ่ะซึ่งแบบนั้นก็จะได้ตอบโจทย์ว่ามันเอาไปทำอย่างนี้ได้มันต้องปรับหลักสูตรให้มันดูโมเดิร์นแล้วก็เข้ายุคเข้าสมัยแล้วไปสามารถใช้ประโยชน์ได้มันไม่ใช่ยุคของการอ่านหนังสือแบบวรรณกรรมที่แบบเป็นเล่มแบบมันไม่ใช่ยุคของไรเตอร์เฟื่องฟูจริงๆเชคสเปียร์ก็ไม่ได้เป็นไรเตอร์เฟื่องฟูแต่ทุกคนเป็นไรเตอร์ได้ไม่จำเป็นต้องเรียนไม่จำเป็นต้องเรียนวรรณกรรมอย่างเงี้ยใช่มันเป็นแบบนั้นแต่บางทีถ้าเกิดเราเรียนมามันอาจจะมีเบื้องลึกแล้วก็อาจจะรู้วิธีเขียนข้อมูลเยอะกว่าใช่นั่นแหละมันก็ต้องเอาไปแอพพลายให้ได้ว่าตรงนั้นมากกว่าที่ไม่ใช่มาจัดอีเวนต์แบบว่าร้องเพลงแต่ไม่รู้ว่าอีเวนต์จะสักเซสไหมนะเดี๋ยวต้องรอดูคิดว่าคนมาเยอะนะสักเซสเพราะคนไงเพราะเขามาด้วยความแบบหล่องานดีอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับประมาณนี้นะครับผมกับ EP ที่3กับองชองเตครับมีคนฝากมาบอกนะคะว่าน้องบุ๊กหน้าตาน่ารักจังเลยเขาเห็นหน้าตาน้องบุ๊กแล้วว่าจิ้มลิ้มอะไรน่าดูเนาะถ้าถือหนองเขาบอกเห็นน่ารักอะไรเงี้ยคือสนุกแล้วพอไปดูเสร็จแล้วบอกว่าอุ้ยน้องฟอสก็น่ารัก
ฉันว่าคนแต่ละคนมันติ่งในอีกไม่นานแต่มีความนุ่มนิ่มน้องบุ๊กน่าจะมีมากกว่าแต่จะมีใสๆเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่หน้าตาน่ารักแบบไม่เคยเห็นผู้ชายหน้าตาน่ารักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาชมมาดูแบบดูนุ่มนวลอ่อนโยนดูน่าทะนุถนอมอ่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วด้วยนะ50 กว่าอย่างเงี้ยแล้วงงว่าเวลาฟลุก2 คนมาอยู่ในฉากอ่ะเขาจะได้ฟลุก2 คนมาเลยฟุกเล็กฟุกใหญ่หรือเขาจะเรียกชื่อจริงปะไม่รู้ฟุกภูสิฟุกภูอ่ะฟุกภูไม่รู้อ่ะฟุกภูกับฟุกกวินและฟุกปูโอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามในเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาคุยกันใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย